มืดมาสักขนาดนี้นะฮะฟ้าร้องเสียงดังอย่างนี้นะฮะท่วมแน่นอน นะฮะโอ้ยพายุฝนกำลังมาพี่น้องนะครับน่าจะตกหนักอยู่นะครับสังเกตจากก้อนเมฆนะฮะสีค้ำๆฟ้าร้องเสียงดังๆนะฮะคิดว่าตกหนักแน่นอนฝนกำลังจะมานะฮะฝนกำลังจะมาฝนสอบไม่ผ่านนะฮะเพราะว่าฝนสอบไม่ผ่านฝนก็เลยตกอ้าวโอเคบรรยากาศดีๆแบบนี้มีที่บ้านผมนี่แหละบ้านนอกโอเคบายบาย